สัญญาณที่บอกว่าคุณเป็นคนน่ารักพลังงานดี 1. คนอื่นชอบมองคุณ 2. เด็กๆชอบวิ่งมาหาคุณ 3. คนชอบอิจฉาคุณ 4. คนแปลกหน้าชอบทักคุณ 5. คนแก่ชอบพูดคุยกับคุณ